นาเทวาสวัสดีค่ะคุณเคยสงสัยไหมว่าจิตวิญญาณของเรามีโครงสร้างอย่างไรทำไมบางคนดูเหมือนมีพลังจิตแข็งแกร่งมากและมีความคิดปัญญาอันลึกซึ้งขณะที่บางคนก็ไม่ได้ให้ความสำคัญในการค้นหาความหมายทางจิตวิญญาณเลยในคลิปนี้อนาเทวาจะพาคุณเข้าสู่ความเข้าใจโครงสร้างของจิตวิญญาณตั้งแต่ระดับพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับโลกทางกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณนิรันดร์ซึ่งเป็นแก่นแท้ของการตระหนักรู้สูงสุดหัวข้อในคลิปนี้จะกล่าวถึงระดับต่างๆของจิตวิญญาณจิตวิญญาณแต่ละระดับมีคุณสมบัติและหน้าที่อย่างไรสำหรับคลิปนี้จะเป็นการอธิบายโครงสร้างของจิตวิญญาณเพื่อให้ผู้ศึกษาได้เข้าใจพื้นฐานเบื้องต้นที่เป็นภาพรวมทั้งหมดของจิตวิญญาณแต่ละระดับค่ะในส่วนของการพัฒนาเชิงลึกเพื่อบูรณาการจิตวิญญาณในแต่ละลำดับขั้นให้เข้าสู่ระดับของจิตวิญญาณนิรันดร์นั้นจะแยกคลิปออกไปเป็นซีรีส์ในตอนต่างๆที่บรรยายรายละเอียดและวิธีการฝึกปฏิบัติเพื่อการบูรณาการไว้ให้เฉพาะสำหรับแต่ละหัวข้อนะคะถ้าคุณคือคนหนึ่งที่กำลังมองหาคำตอบเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองทางจิตวิญญาณหรืออยากเข้าใจองค์ประกอบในแต่ละมิติที่ลึกซึ้งมากขึ้นคลิปนี้เหมาะสำหรับคุณค่ะในทุกการเดินทางภายในของเส้นทางสู่จิตวิญญาณเราทุกคนล้วนมีเส้นทางที่ต้องผ่านจากการรู้จักตัวตนที่แท้จริงไปจนถึงการหลอมรวมกับสรรพสิ่งในสภาวะที่ไร้ขอบเขตไม่มีตัวตนและมีเพียงความบริสุทธิ์แห่งการดำรงอยู่เช่นนั้นการเดินทางนี้เริ่มจากการทำความเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของจิตวิญญาณในแต่ละระดับซึ่งมีการพัฒนาและบูรณาการของแต่ละส่วนจนกลายเป็นหนทางสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ1จิตวิญญาณระดับแรกหรือจิตวิญญาณแห่งชีวิตจะอยู่ในระดับสัญชาตญาณและความต้องการพื้นฐานในโลกวัตถุซึ่งเป็นพลังงานพื้นฐานที่ทำให้ร่างกายมนุษย์สามารถมีชีวิตรอดหรือดำรงอยู่ได้จิตวิญญาณระดับแรกคือจิตวิญญาณระดับความถี่ต่ำที่สุดมีความเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดอารมณ์พื้นฐานและแรงขับทางกายภาพมีความใกล้เคียงกับสัตว์โลกเพราะเกี่ยวข้องกับความต้องการพื้นฐานของร่างกายเช่นความหิวความกลัวความต้องการทางเพศจิตวิญญาณระดับแรกนี้เปรียบได้กับ lower self ซึ่งหมายถึงสภาวะของอัตตาที่ถูกครอบงำด้วยกิเลสและความกลัวมีสัญชาตญาณความต้องการทางกายภาพตามสภาวะอารมณ์ดิบของมนุษย์ที่ยังไม่มีการขัดเกลายกระดับจิตใจถูกขับเคลื่อนโดยอารมณ์และความกลัวเป็นผู้สร้างกรอบของอัตตาขึ้นมาปรากฏเป็นตัวตนที่ผู้คนส่วนใหญ่มักยึดติดจิตวิญญาณระดับแรกไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางจิตวิญญาณและสามารถเปลี่ยนจากพลังงานดิบไปเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ได้เมื่อมีการปลดปล่อยจากอัตตาจะทำให้เราสามารถก้าวไปสู่การรู้แจ้งที่สูงขึ้นไปอีกวิธีขัดเกลาและพัฒนาตนเองเพื่อยกระดับจิตวิญญาณระดับแรกหรือ lower self หากเราต้องการพัฒนา lower self ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นเราสามารถทำได้ผ่านกระบวนการต่างๆเช่นฝึกสติและการควบคุมอารมณ์เพื่อไม่ให้แรงขับจาก lower self เข้าครอบงำจิตใจหมั่นทำสมาธิและภาวนาอยู่เสมอเพื่อเปิดรับพลังงานจากจิตวิญญาณระดับสูงดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรมและคุณธรรมเพื่อให้ lower self หันมาเปิดใจรับฟังคำแนะนำจาก higher self รวมไปถึงเหล่าคูรูมาสเตอร์ท่านต่างๆที่มาแนะนำใช้พลังงานของ lower self ในทางที่สร้างสรรค์เช่นเพิ่มศักยภาพในการทำงานการดูแลสุขภาพการช่วยเหลือผู้อื่นและสังคม2จิตวิญญาณระดับที่2เป็นจิตแห่งเหตุผลและจริยธรรมหลังจากที่จิตวิญญาณระดับแรกซึ่งเป็นพลังชีวิตพื้นฐานที่ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณและแรงขับทางกายภาพได้ทำการขัดเกลาหรือพัฒนายกระดับไปสู่ระดับที่สูงขึ้นจะเข้าสู่ระดับที่2คือจิตที่มีเหตุผลและจริยธรรมเป็นจิตที่เริ่มตระหนักรู้ถึงคุณธรรมศีลธรรมทำให้มนุษย์มีความสามารถในการแยกแยะผิดชอบชั่วดีและเริ่มแสวงหาความหมายที่สูงกว่าความต้องการทางกายภาพจิตวิญญาณระดับนี้เป็นตัวกลางระหว่าง lower self และ higher self เริ่มเปิดรับฟังเสียงของ higher self และมองเห็นความจริงของตนเองเป็นระดับจิตวิญญาณที่ทำให้มนุษย์มีความแตกต่างจากสัตว์เพราะมีวิจารณญาณความรับผิดชอบและมีสติรู้ตัวมีการต่อสู้ระหว่างความต้องการทางกายภาพกับความถูกต้องทางศีลธรรมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องมีการเริ่มปล่อยวางความยึดติดทางอารมณ์และพัฒนาความสงบที่ภายในเป็นระดับของจิตที่ช่วยให้มนุษย์เริ่มแสวงหาความจริงที่ลึกซึ้งขึ้นและพัฒนาไปสู่การตื่นรู้เป็นระดับของจิตที่เริ่มมีความเชื่อมโยงกับ higher self และต้องการขัดเกลาเพื่อให้พัฒนาไปสู่ระดับสูงสุดวิธีพัฒนาตนเองเพื่อยกระดับจิตวิญญาณแห่งเหตุผลและจริยธรรม 1. การฝึกสติและสมาธิช่วยให้สังเกตเห็นความขัดแย้งภายในและควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น 2. การศึกษาคำสอนทางจิตวิญญาณในแนวทางความเชื่อที่ท่านใช้อยู่ในปัจจุบันศึกษาอภิปรัชญาและเข้าสู่การแสวงหาความจริง
3. การตระหนักรู้ถึงอารมณ์และจิตใจของตนเองเรียนรู้ว่าอารมณ์ของเรามาจากระดับแรกที่ใช้สัญชาตญาณหรือระดับที่ 2ที่มีเหตุผล 4. การฝึกปฏิบัติศีลธรรมและคุณธรรมเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ไปก้าวล่วงกระทบผู้ใดแม้ว่าจะขัดกับความต้องการของตนเอง 5. พัฒนาจิตใจด้านความเมตตาความมีน้ำใจความอบอ้อมเข้าใจผู้อื่นเพื่อช่วยให้จิตระดับที่ 2ได้ปลดปล่อยความขัดแย้งภายในและเข้าสู่ความสงบได้ไวขึ้นตัวอย่างคำถามสำหรับการสะท้อนตนเองคุณเคยเผชิญกับความขัดแย้งภายในระหว่างสิ่งที่ต้องการกับสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่คุณเคยรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่มีพลังมากกว่ากำลังเรียกให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่คุณกำลังฟังเสียงของตัวตนภายในหรือยังติดอยู่กับแรงขับดันทางสัญชาตญาณพื้นฐานเพื่อสนองความต้องการในโลกวัตถุ 3. จิตวิญญาณระดับที่ 3จิตวิญญาณอันบริสุทธิ์เป็นระดับที่เกี่ยวข้องกับสติปัญญาสูงสุดและการตระหนักถึงพระเจ้าเปรียบได้กับไฮเออร์เซลซึ่งเป็นภาวะที่จิตตื่นรู้เหนืออัตตาและสามารถเข้าถึงความจริงที่สูงขึ้นเป็นการเปิดประกายแสงของพระเจ้าที่มีอยู่ในตัวมนุษย์เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างบุคคลนั้นๆเข้ากับมิติแห่งความศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้วยกันเป็นระดับจิตที่มีปัญญาสูงมากและเริ่มตระหนักถึงความจริงของจักรวาลเป็นสภาวะที่เริ่มเข้าสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณคือจุดที่มนุษย์เริ่มเห็นตัวเองในฐานะจิตวิญญาณมากกว่าบุคคลหลุดพ้นจากอัตตาและเข้าใจสัจธรรมเมื่อเข้าถึงระดับที่ 3เราจะไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์หรืออัตตาตระหนักว่าตัวตนของเรานั้นไม่ใช่แค่ร่างกายหรือจิตใจแต่เป็นจิตวิญญาณเข้าใจว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเชื่อมโยงกันและเราทุกคนคือส่วนหนึ่งของจักรวาลจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์หรือไฮอะเซลเป็นจิตที่สามารถนำทางเราไปสู่ดีไวเซลหรือสภาวะที่จิตวิญญาณของเราหลอมรวมกับสภาวะแห่งพระเจ้าเมื่อพัฒนามาถึงระดับที่ 3จะเกิดความรู้สึกสงบภายในเข้าใจธรรมชาติของสรรพสิ่งและตระหนักถึงพระเจ้าในทุกสรรพสิ่งวิธีการพัฒนายกระดับจิตวิญญาณเพื่อเข้าถึงไฮเออร์เซล 1. ทำสมาธิและฝึกสติขั้นสูงปลดปล่อยความคิดไม่ยึดติดกับอารมณ์และเข้าสู่ความสงบภายใน 2. ฝึกปล่อยวางอัตตาสังเกตว่าอัตตาตัวตนของเรานั้นเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว 3. แสวงหาความจริงที่สูงขึ้นศึกษาคำสอนทางจิตวิญญาณและฝึกปฏิบัติธรรม 4. ฝึกความรักและเมตตาเห็นทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันไม่แบ่งแยกไม่ตัดสิน 5. ใช้ชีวิตด้วยปัญญาและความสงบเมื่อจิตของเราเป็นอิสระจากความหวาดกลัวและกิเลสเราจะสัมผัสไฮเออร์เซลได้ชัดเจนขึ้นจิตวิญญาณระดับที่ 3หรือไฮเออร์เซลคือสะพานที่นำไปสู่ดีไวเซลหรือการตระหนักรู้ถึงสัจธรรมสูงสุดคำถามสำหรับการสะท้อนตนเองคุณเคยสัมผัสช่วงเวลาที่รู้สึกหลุดพ้นจากอัตตาและเห็นความจริงที่สูงขึ้นหรือไม่คุณรู้สึกว่ามีเสียงภายในที่นำทางคุณไปสู่ความสงบและปัญญาหรือไม่คุณพร้อมที่จะปล่อยวางความยึดติดทางอารมณ์และอัตตาเพื่อเข้าถึงไฮเออร์เซลหรือยังถ้าคุณกำลังตั้งคำถามเหล่านี้แสดงว่าตัวตนภายในของคุณกำลังตื่นขึ้น 4. จิตวิญญาณระดับที่ 4จิตวิญญาณที่มีความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลและมีการหลอมรวมกับพลังแห่งชีวิตที่ไม่มีสิ้นสุดในระดับนี้จิตจะขยายออกไปเกินกว่าความเป็นปัจเจกบุคคลและเริ่มตระหนักถึงการหลอมรวมกับทุกสรรพสิ่งไม่รู้สึกว่าตนเองแยกออกจากจักรวาลแต่เป็นส่วนหนึ่งของการไหลเวียนของพลังงานในจักรวาลมีความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงถึงกันมีผลกระทบถึงกันไม่มีเส้นแบ่งระหว่างตัวเรากับสิ่งอื่นเกิดการบูรณาการภายในที่ไม่มีการแบ่งแยกเป็นระดับของอัตลักษณ์ที่ไร้ขอบเขตซึ่งไม่ยึดติดกับตัวตนทางกายภาพอารมณ์หรือความคิดไม่มีการขัดแย้งภายในเพราะเข้าใจว่าทุกด้านของชีวิตล้วนเป็นส่วนหนึ่งของสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ถูกจำกัดด้วยอัตตาหรือการแบ่งแยกทางจิตวิทยาอีกต่อไปมีความเข้าใจการไหลเวียนของพลังชีวิตและพลังความรักที่ไม่มีสิ้นสุดจิตวิญญาณระดับที่ 4อยู่ระหว่างไฮเออร์เซลและดีไวเซลสามารถรับรู้ถึงพลังจักรวาลที่ไหลผ่านทุกสรรพสิ่งตระหนักว่าความรักและพลังชีวิตไม่ได้มาจากภายนอกแต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ในทุกสรรพสิ่งอย่างไม่มีขอบเขตมีความเมตตากรุณาต่อสรรพชีวิตเพราะเห็นว่าทุกชีวิตล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันสภาวะของจิตที่เข้าถึงจิตวิญญาณระดับที่ 4มีประสบการณ์การตื่นรู้หรือสภาวะเหนืออัตตาอยู่ในภาวะของการเป็นบีอิงอย่างสมบูรณ์และไม่ได้ถูกจำกัดด้วยกรอบของเวลาอดีตปัจจุบันอนาคต
สัมผัสถึงสัจธรรมที่ไม่มีคำพูด หรือการรู้แจ้งผ่านการเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่ง วิธีการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงจิตวิญญาณระดับที่ 4 การทำสมาธิขั้นสูง การภาวนาและการทำสมาธิเชิงภวังค์เพื่อสื่อสารกับพระเจ้าโดยตรง การฝึกสติและการรู้แจ้งเพื่อรับรู้ความเป็นหนึ่งเดียวกันของทุกสรรพสิ่ง ปล่อยวางตัวตนและอัตตาและทิ้งการยึดติดกับความคิดและอารมณ์ที่ทำให้เกิดการแบ่งแยก จิตวิญญาณระดับที่ 4 เป็นระดับที่สูงของจิตวิญญาณและเป็นสะพานที่นำไปสู่ระดับสุดท้ายคือ Divine Self หรือความเป็นเอกภาพสมบูรณ์ ในการเข้าถึงจิตวิญญาณระดับที่ 4 ไม่ใช่เพียงความคิดหรือความเข้าใจในทางปัญญาเท่านั้น แต่เป็นประสบการณ์ตรงของสภาวะที่ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวมีองค์ประกอบทั้ง 3 ส่วนพอดีและสมดุลทำให้กุญแจไขรหัสพิมพ์เขียวจิตวิญญาณเฉพาะตนเปิดออกมา ซึ่งทำให้สัมผัสถึงความรักที่ไม่มีขอบเขตและเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ที่ลึกซึ้ง การเดินทางทางจิตวิญญาณเพื่อเข้าถึงจิตวิญญาณระดับที่ 4 คือการปล่อยวางอัตตาและเปิดใจรับพลังจักรวาลที่หลอมรวมทุกสิ่งเข้าไว้ด้วยกันเมื่อสัมผัสถึงระดับนี้จะไม่มีความคิดความรู้สึกที่แยกระหว่าง ตัวเราและโลกภายนอก แต่เป็นการตระหนักรู้ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 5 จิตวิญญาณระดับที่ 5 คือจิตวิญญาณระดับสูงสุดมีความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าอาจเรียกว่าจิตวิญญาณนิรันดร์ Eternal Soul หรือ Divine Self จิตวิญญาณระดับที่ 5 คือสภาวะที่จิตวิญญาณของเราหลอมรวมกับสภาวะแห่งพระเจ้าซึ่งอยู่เหนืออัตตาและข้อจำกัดของโลกทางกายภาพ มีความเป็นเอกภาพสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าและจักรวาลอย่างสมบูรณ์ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างตัวเราและสิ่งอื่นใด อีกต่อไปอัตตาสลายไปอย่างสมบูรณ์เหลือเพียงจิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งเข้าถึงพระเจ้าโดยตรงไม่มีสิ่งใดกั้นกลางระหว่างตัวเราและพระเจ้าอยู่เหนือการเวลาและสถานที่ไม่มีอดีตปัจจุบันอนาคตทุกอย่างดำรงอยู่ในความเป็นหนึ่งเดียวมีความรักศักดิ์สิทธิ์ความเมตตาและมีปัญญาสูงสุดไม่มีการแบ่งแยกระหว่าง ตัวเราและสิ่งใด ทุกสิ่งล้วนเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นแหล่งกำเนิดของปัญญา สูงสุดเป็นภาวะแห่งการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลเป็นจิตวิญญาณในสภาวะบริสุทธิ์ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง การเข้าถึง Divine Self และการรู้แจ้งไม่สามารถเข้าถึงได้ผ่านการคิดหรือการปฏิบัติธรรมโดยทั่วไปแต่เกิดขึ้นจากการตื่นรู้โดยสมบูรณ์ ซึ่งอาจเกิดขึ้นในช่วงที่จิตสงบลึกสุดหรือในภาวะการรู้แจ้งสมบูรณ์ การตระหนักรู้และการพัฒนาไปสู่จิตวิญญาณนิรันดร์ต้องอาศัยการฝึกฝนจิตใจเปิดรับปัญญาสูงสุดและปล่อยวางจากอัตตาเปิดใจสู่มิติที่สูงขึ้นเช่นทำสมาธิและเจริญสติเพื่อเข้าสู่ภาวะที่สงบและเข้าถึงจิตภายในการปล่อยวางอัตตาเพื่อลดการยึดติดกับตัวตนทางโลกการเชื่อมต่อกับปัญญาสูงสุดทางจิตวิญญาณการใช้ชีวิตด้วยความรักและมีสติรู้สึกตัวเพื่อปรับสมดุลพลังงานและตระหนักถึงความเป็นหนึ่งเดียวของสรรพสิ่งเป็นการเดินทางสู่ความเป็นนิรันดร์ของจิตวิญญาณอาณาเทวาเรือแห่งองค์ความรู้ของพระบิดาเสนอบทความเกี่ยวกับอภิปรัชญาและการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณขอบพระคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชมฝากกดติดตามเพื่อรับฟังหัวข้อใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องไว้พบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ